มันของไม่มีก็เลยเป็นออนไลน์นี่จะเป็นการซื้อ MacBook ออนไลน์ครั้งแรกนะคะ This is my first time that I purchase MacBook ออนไลน์ babe correct ปะเนี่ย MacBook Air 13 inch M3 โอเคตื่นเต้นอะคือมันเบามากบอกเลยว่า it's very light babe